ดูกันต่อสภาพอากาศกันบ้างนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือน8จังหวัดภาคเหนือนะครับต้องระวังฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากในช่วงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าพายุไต้ฝุ่นขอไปครับพายุ Depression ราอีเนี่ยตอนนี้ลดลงมาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับซึ่งแน่นอนครับเมื่อเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนี้ก็จะทำให้มีฝนตกมากขึ้นในระยะนี้ด้วยนะครับนี่คือภาพความรุนแรงครับของน้ำตกในพื้นที่ต่างๆนะครับที่ได้รับอิทธิพลของพายุซาอีนะครับหรือว่าราอีเนี่ยแหละฮะจนทำให้ต้องมีการประกาศปิดการท่องเที่ยวไปหลายแห่งแล้วนะครับที่พิษณุโลกครับได้ปิดประกาศน้ำตกแก่งซ้องนะครับที่อำเภอวังทองแล้วก็งดเว้นการทำกิจกรรมทางน้ำทุกอย่างชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะครับส่วนอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ที่จังหวัดเชียงใหม่เองก็ประกาศปิดน้ำตก2แห่งครับก็คือน้ำตกแม่กลางแล้วก็น้ำตกแม่ยะนะครับเขาบอกว่าปิดไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดอันนี้ปิดจนกว่าสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากจะดีขึ้นและตอนนี้ก็มีการเฝ้าระวัง24ชั่วโมงด้วยครับส่วนที่จังหวัดเลยนะคะฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลให้มวลน้ำป่าจากภูกระดึงไหลหลากมาตามลำน้ำพองค่ะล้นเข้าไปท่วมบ้านเรือนกว่า50หลังในพื้นที่ตำบลศรีฐานอำเภอภูกระดึงบางจุดระดับน้ำสูงเกือบ1 เมตรเลยนะคะเจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากปริมาณน้ำก็ยังสูงขึ้นต่อเนื่องค่ะส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์สถานการณ์น้ำป่าไหลหลากท่วมพื้นที่5ตำบลของอำเภอหล่มเก่าก็ยังขยายวงกว้างค่ะเนื่องจากมีมวลน้ำจากพื้นที่ตอนบนไหลลงมาเพิ่มนายอำเภอหล่มเก่านำเข้ากล่องและน้ำดื่มออกแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะคะพร้อมทั้งเกลี้ยกล่อมให้อพยพเด็กกับคนชราเนี่ยไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังไม่ยอมทิ้งบ้านนะคะเนื่องจากว่าเป็นห่วงทรัพย์สินค่ะจนล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะน้ำป่าจากเขารังได้ไหลหลากลงสู่คลองบุษบงจนล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่ตำบลพุทธบาทอำเภอชนแดนและพื้นที่การเกษตรกว่า 3,000 ไร่ถนนสายชนแดนเหนือถูกน้ำท่วมเป็นระยะทางกว่า100 เมตรค่ะคราวนี้มาดูประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับรายงานว่าพายุ Depression ราอีซึ่งตอนนี้อ่อนกำลังลงมาแล้วนะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนจากภาคเหนือตอนล่างขึ้นไปปกคลุมภาคตะวันตกของภาคเหนือแล้วนะครับแบบนี้เนี่ยจะทำให้ภาคเหนือจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ครับในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางสุโขทัยอุตรดิตถ์แล้วก็จังหวัดตากด้วยนะครับให้ประชาชนต้องระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมมาก่อนหน้านี้ก็มีการคาดการณ์ครับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ก็จะเคลื่อนออกไปปกคลุมประเทศเมียนมาเพื่อนบ้านของเรานะครับแล้วก็จากนั้นก็จะอ่อนกำลังแล้วก็สลายตัวลงไปในที่สุดนะครับ